ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .3 นะครับขอให้ไปพร้อมกันนะครับที่ด้านหน้าอาคารมาริยานะครับตรงซุ้มตรงกลางด้านหน้าอาคารมาริยาตอนนี้เลยนะครับนักเรียนชั้นป .1 นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 และ 3 นะครับ1 ถึง 3 นะครับขอให้ไปพร้อมกันที่อาคารมาริยาตอนนี้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงคุณศักดิ์แล้วนะครับให้ไปพร้อมกันตอนนี้เลยนะครับนะครับพร้อมแล้วนะครับ1 2 3นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอ 1/3 ครับกับการแสดงชื่อตรงกับวันนี้เลยนะครับก็คือจิงเกิลเบลขอเสียงปรบมือดังๆกับการแสดงชุดจิงเกิลเบลนะครับโอ้โหเด็กๆทำได้น่ารักมากเลยนะครับรวมไปด้านหน้าเลยลูกไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับด้านหน้าเวทีเลยครับขยับไปเลยนะครับท่านผู้ปกครองเชื่อไหมครับว่าการที่เด็กแค่นะครับมายืนบนเวทีแล้วกระโดดโลดเต้นแบบนี้เนี่ยนะครับเด็กๆก็ได้รับความสุขแล้วนะครับสารแห่งความสุขถูกหลั่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กมีความสุขนะครับและเชื่อว่านะครับท่านผู้ปกครองนะครับก็เช่นกันได้เห็นลูกหลานของเรานะครับเขาเจริญเติบโตเขาเรียนรู้เขาพัฒนาตัวเองเราก็มีความสุขตามลูก